เราอยู่กันที่จังหวัดตราดกำลังจะเดินทางข้ามเกาะไปเกาะช้างเริ่มต้นมาขึ้นเรือเฟอร์รี่ที่ท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะคะเราจะข้ามเกาะกันไปทั้งคนทั้งรถเลยนะคะรถก็จะจอดไว้ด้านล่างแบบนี้จอดเสร็จก็ดึงเบรกมือให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นก็ขึ้นมาชมวิวที่ด้านบนเรือค่ะบนเรือก็คือวิวดีมากลมเย็นสบายนะคะมองจากตรงนี้นะคะเห็นเกาะช้างเลยค่ะเพราะว่าอยู่ไม่ไกลนะคะเดินทางประมาณ30นาทีก็ถึงแล้วมาที่นี่ก็คือค่อนข้างที่จะสะดวกเลยนะคะสามารถเอารถส่วนตัวมาได้แต่เวลาขับก็ต้องระวังหน่อยนะคะทางคดเคี้ยวมากถึงแล้วที่พักคืนแรกของเราวันนี้เราพักกันที่ cottage resort นะคะตรงนี้เป็นจุดเช็คอินของรีสอร์ทแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์บาร์สามารถสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มนั่งทานบริเวณนี้ได้เลยนะคะติดริมทะเลวิวดีๆแบบนี้ลมพัดเย็นสบายมากแต่ว่าไม่มีชายหาดนะที่นี่จะมีเจ้าแมวเหมียวมารอต้อนรับเราแบบนี้เลยนะคะจะบอกว่าที่เนี่ยแมวเยอะมากใครที่เป็นทาสแมวต้องชอบมากแน่ๆเลยค่ะเพราะว่าแมวเยอะจริงๆก็จะมีที่พักให้เราเลือก2แบบเป็นแบบห้องพักธรรมดากับแบบเต็นท์เราเลือกเป็นแบบเต็นท์นะคะเพราะว่าบริเวณกลางเต็นท์จะอยู่บนหน้าผาเราอยากชมวิวสวยๆนะคะตอนเช้าตอนพระอาทิตย์ตกดินแต่สรุปสุดท้ายเราไม่ได้นอนพนักงานแจ้งว่าไม่สามารถนอนได้เพราะว่าลิงก่อกวนมากเราก็เลยได้พักเป็นห้องพักธรรมดาต้องลงไปพักด้านล่างนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะไหนๆก็เดินขึ้นมาบนหน้าผาแล้วก็อยู่ชมวิวก่อนWith you